สวัสดีครับ เพื่อนๆทั้งหลายที่อยู่ในเครือข่ายของเตาดินไร้ควันนะครับวันนี้ผมมีช่องทางอีกหนึ่งช่องทางก็คือเรื่องการทำพอดแคสต์นะครับเพื่อเล่าเรื่องต่างๆเนี่ย ให้มันมีเนื้อหาแล้วก็มีความกระชับขึ้นนะครับแล้วอีกอย่างนึงคือเราไม่ได้เปลืองเรื่องคลิปวิดีโอที่มานำเสนอแล้วมีบางอย่างที่ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับเดี๋ยวไปเริ่มต้นจากตรงการทำเตาดินของผมเนี่ยมันวัตถุประสงค์เนี่ยเริ่มแรกเลยนะคืออะไรนะครับเหตุที่เกิดเรื่องเตาดินขึ้นมาเนี่ยมันมีสภาวะของของชีวิตผมนะคือผมได้เริ่มจากในการเผาถัง200 ลิตรนะครับโดยการเอาถัง200 ลิตรเนี่ยมาทำตามคลิปวิดีโอหรือตามอาจารย์ที่สอนตาม YouTube อะไรต่างๆเนี่ยผมก็ได้ศึกษาแล้วก็ได้เริ่มต้นเผาที่บ้านเราเรียกว่าเตาซุปเปอร์ซันนะครับแล้วก็มาทำกัน โดยผมได้เริ่มทำสเต็ปแรกก็คือไปศึกษาหาวิธีในการจัดการเรื่องเผาถ่านเพราะว่าตั้งแต่ที่ผมเกิดมาเนี่ยผมยังไม่เคยเผาถ่านเลยนะครับผมก็ได้ไปเรียนรู้กับคุณอาที่อยู่ทางที่ปากช่องนะครับแล้วก็ได้ไปเริ่มสังเกตว่ามันทำยังไงนะครับของเตาซุปเปอร์ซันได้เริ่มประมาณสักเกือบ4-5 เดือนนะครับผมก็ได้แต่ว่าผมมีอะไรอย่างหนึ่งคือ ในกรณีผมเริ่มเผาถ่านเนี่ยนะครับของซุปเปอร์ซันเนี่ยผมเริ่มจากไม้กระถินนะไม้กระถินที่อยู่ตามไหล่เขาแล้วก็ตามที่พื้นที่ของคุณอาแล้วผมไปตัดแล้วเก็บไว้ทั้งสดทั้งไม่สดอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จดบันทึกแล้วก็ทำภาพไว้ทุกอย่างนะเก็บภาพไว้ เพื่อให้เป็นแนวทางในการพูดง่ายๆคือการ operation การทำถ่าน แล้วก็เรียนรู้องค์ประกอบของคาร์บอนที่เราเรียกกันว่าถ่านนะครับถ้าภาษาอังกฤษก็คือชาโคลนะครับถ่านตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมทำปลีกย่อยอีกทีนึงนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนครับก็คือทำอยู่ประมาณสัก เริ่มแรกเลยก็คือจากคนไม่รู้นะมันก็ต้องใฝ่หาความรู้เข้ามาในหัวเราก่อนนะครับที่จะทำอะไรแล้วก็สังเกตอีกอย่างนึงต้องสังเกตนะเพราะมันเป็นทางวิทยาศาสตร์นะครับการทำถ่านนะครับแล้วก็มา สักพักเนี่ยแล้วก็กลับไปที่บ้านของผมนะก็คือบ้านที่เป็นบ้านแฟนนะครับอยู่ที่จังหวัดอุดรก็ไปทำกับที่นานะครับแล้วก็ไม้เนี่ยคือไม้จากนานั่นแหละก็เราก็ตัดมาแล้วก็เอามาย่อยมาอะไรนะครับมาเลื่อยให้มันเข้าถัง200 ลิตรได้นะครับ ถัง200 ลิตรเพื่อนๆก็น่าจะทราบนะว่าถัง200 ลิตรเนี่ยที่เขาเรียกกันถัง200 ลิตรก็คือมันมีความจุได้แค่200 ลิตรนะก็คือเวลาเราใส่เทียบกับปริมาตรของน้ำนะครับปริมาตรของน้ำ200 ลิตรนั่นแหละคือปริมาตรของถังนะครับมันจะอยู่ที่ความเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่57 เซนความสูง87 เซนนะครับหรือต่างนี้ก็ไม่เกิน1 เซนนะครับเพราะว่า capacity ของถังแต่ละยี่ห้อที่เอามาเป็นบรรจุภัณฑ์เนี่ยเขาก็ต้องกำหนดว่ามันต้อง200 ลิตรจะมีส่วนเกินเป็นจุดนิยมก็แล้วแต่ครับแล้วก็เอามาทำเองนะครับทำตามเพื่อนๆก็น่าจะทราบนะว่าถังหรือไม่บางคนก็ยังไม่ทราบเนาะในการทำถังซูเปอร์ซันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับมันก็แค่หลักการก็คือเราทำยังไงให้ความร้อนเนี่ยนะครับมันไปทำให้ไม้เราเนี่ยมันคายน้ำออกมาเยอะที่สุดแล้วหลังจากที่มันไม่ใช่ว่ามีน้ำอย่างเดียวนะในเซลลูโลสของไม้เนี่ยนะครับมันจะมีสารประกอบหลายๆอย่าง
เช่นน้ำมันดินนะครับน้ำมันดินก็คือภาษาอังกฤษก็คือทานะครับทาก็จะมีแยกย่อยไปอีกว่ามันมีอะไรบ้างนะน้ำมันแต่ละตัวเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมทำไปคลิปบอกแล้วกันว่าคุณสมบัติของไม้ที่เข้าเตาแต่ละชนิดเนี่ยมันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ แต่ทีนี้พันไม้ที่เรามาทำถ่านกันเนี่ยเผาถ่านกันเนี่ยมีตั้งแต่กี่ชนิดนะครับผมยกตัวอย่างก็คืออย่างไม้ยางพาราไม้กฐินนรงค์ไม้ช้ำฉาไม้มะขามเทศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม้แต่ละชนิดเนี่ยมันขึ้นชื่อว่าไม้ก็จริงนะครับแต่ว่าสารประกอบที่อยู่ข้างในเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับไล่ไปยาวแล้วทีนี้ผมก็ทำเรื่องเตาซูเปอร์ซันเตาซูเปอร์ซันก็คือเรื่องคือถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกไพโรลิซิสไม่ให้ความร้อนเนี่ยนะครับมันสัมผัสไม่ให้เปลวไฟมันสัมผัสตรงๆกับเนื้อไม้ว่างั้นเถอะนะครับมันก็จะเกิดการระเหยของสารที่อยู่ในไม้นั้นนะครับทั้งความชื้นทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะเมื่ออุณหภูมิมันสูงขึ้นเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะเกิดไอออกมาหรือเรียกง่ายๆตามภาษาชาวบ้านก็คือควันนะครับควันก็จะมีหลายสเต็ปอย่างที่เขาเรียกกันนะควันขาวควันอมเหลืองๆบ้างอะไรเงี้ยก็แยกย่อยไปนะครับทีนี้ควันสุดท้ายของเขาเนี่ยนะครับควันสุดท้ายก็ไม่ใช่สุดท้ายนะก็คือผมทำได้แม้กระทั่งที่ควันที่ประกอบด้วยไอ้น้ำเนี่ยผมทำให้มันติดไฟนะแต่กระบวนการติดไฟของผมเนี่ยคือเราต้องเอาความร้อนเนี่ยไปแผ่ข้างในได้เยอะที่สุดโดยใช้พลังงานจากที่เราจุดไฟใต้เตาเราหรือถังซูเปอร์ซันของบางคนก็เป็นแนวนอนก็มีนะครับเพื่อมันให้สัมผัสกับพื้นที่ถังนะครับแล้วก็ให้ไม้เนี่ยมันมีความร้อนในสูงขึ้นนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้อธิบายเรื่องพวกนี้นะในอุตสาหกรรมจริงแล้วเนี่ยเขาใช้สตีมก็คือใช้ไอ้น้ำก็มีนะครับเพื่อให้ความร้อนแก่ไม้แล้วไม้คายแก๊สคายควันนั่นแหละออกมาเป็นมีเทนเป็นไฮโดรเจนคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์เงี้ยมันไอพวกสารพวกนี้ปุ๊บบางส่วนเนี่ยมันติดไฟนะครับเราก็เอามาใต้เตาเราให้มันจุดไฟแล้วก็ลนตัวเองว่างั้นเถอะเพราะว่าทำให้ทานเนี่ย มันไม่มีเปลวไฟที่เข้าไปสัมผัสกับไม้ฐานมันก็เลยสวยนะครับสวยแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยผมเอางี้แล้วกันเฉลี่ยนะครับ1,000 องศานะครับเดี๋ยวพูด900 องศาบ้าง800 องศาบ้าง1,100บ้างเดี๋ยวก็เลยงงกันไงผมก็เลยอธิบายง่ายก็คือถ้าไปถึงตรงนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยครับมันอยู่ที่1,000 องศาเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะผมบอกก่อนนะที่ผมเผาถ่านมาเนี่ยไม้เกือบจะ 100% นะครับอยู่ที่1,000 องศาเนี่ยมันจะทำให้มันคายออกไปหมดว่างั้นเถอะสารประกอบต่างๆที่อยู่ในเนื้อไม้เนี่ยมันคายออกไปหมดจนเหลือเฉพาะคาร์บอนก็คือถ่านนะครับทีนี้ตรงนั้นแหละที่ว่ามันทำให้ถ้ายิ่งใครทำบริสุทธิ์ได้เท่าไหร่ก็ยิ่งโอเคนะครับเดี๋ยวคุยอีกทีนึงนะทีนี้อย่างเตาซูเปอร์ซันเนี่ยที่เดี๋ยวผมแย้งนิดนึงก็คือกลัวว่าจะไปกระทบกับคนอื่นเนาะเพราะว่าเขาก็มีคนที่ทำเตาพวกนี้มาจำหน่ายมาอะไรเงี้ยแต่ผมอธิบายเรื่องข้อเสียนิดนึงคือในกรณีถัง200 ลิตรเราเนี่ยครับที่จะเอามาทำถ่านเนี่ยถ้าคุณทำเอาไว้ใช้ตามครัวเรือนเนี่ยผมไม่เถียงนะเอาทำไว้ใช้เองอะไรเองโดยที่ไม่ได้ขายมั่งขายนิดหน่อยอะไรเงี้ยได้นะครับมันแต่ถ้าเกิดมาทำเป็นอาชีพจริงๆเนี่ยมันไม่ได้นะครับผมบอกนิดนึงเพราะว่าอุตสาหกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆที่มีความรู้เรื่องพวกนี้เนาะมันจะมีค่าเสื่อมของวัสดุนะครับของวัสดุที่ทำอุปกรณ์นั้นนะครับ equipment เนี่ยนะครับค่า maintenance เข้ามาแล้วทั้งการถังรั่วมั่งตะเข็บรั่วมั่งถังพังมั่งอะไรมั่งเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เข้ามาซึ่งมันไม่มันไม่ตอบโจทย์ผมว่างั้นเถอะแล้วอย่างนึงคือผมก็ได้มาทำเทรดเดอร์ก็คือทำเรื่องการค้าอยู่พักหนึ่งนะครับที่หลังจากที่เผาถ่านตรงนั้นมาผมก็แต่ว่าของผมนี่คือเผาขายเลยนะเริ่มเผาถังแรกผมก็ขายเลยนะครับผมไม่ได้ว่าต้องเอา
ให้มีประสบการณ์เรื่องนี้ก่อนให้อย่างนี้เราขายของตรงนั้นเนี่ยเราก็ดูว่าข้อเสียของเราคืออะไรนะครับเดี๋ยวลูกค้าก็บอกเราเองนะครับอันนี้คือแนวการทำงานของผมนะทีนี้พอหลังจากที่ผมไปคุกคีเรื่องเทรดเดอร์แล้วก็กลับมาบ้านมากันเถอะทีนี้แฟนก็ขายพวกถังต่างๆที่ผมทำไว้เนี่ยมีอยู่4-5 ใบนะครับที่ใช้เผาแล้วก็ขายนี้มันก็จะมีเดี๋ยวบอกนิดนึงเรื่องราคาเนาะผมก็ขายเป็นกระสอบอาหารสัตว์30-10 กิโลเนี่ยแล้วก็แพ็คแล้วก็เอาบรรจุบางก็บรรจุเป็นถุงพลาสติกนะครับ ขายให้กับทั่วไปนะครับขายหน้าถนนบ้างไปฝากตามร้านค้าแม้กระทั่งร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตผมก็ไปเจาะนะครับว่าก็เจาะแบบน็อกประตูเลยเนี่ยก็คือไปเคาะประตูแล้วก็ถามว่าเลยว่าจะรับถ่านเราไหมแล้วก็ลองพรีเซนต์ดูนะครับก็ได้ขายมันสรุปแล้วเนี่ยคือมันจะเสียเวลาเรื่องนี้ก็คือมาย่อยไม้มาทำให้ไม้มันชิ้นเล็กแล้วก็เอาใส่ถังแล้วก็สรุปก็คือไม่เวิร์กนะครับก็คือรายได้เนี่ยคือบางวันก็ได้600-700-800เงี้ยแต่บางวันก็แทบจะไม่มีสินค้าเลยเงี้ยไม่มีฐานเลยเงี้ยมันก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยเดือนนึงมันก็ไม่เยอะครับก็10,000 กว่าบาทเงี้ยมันก็อยู่ลำบากละแต่ถ้าเกิดคนไหนที่สามารถบริหารจัดการได้แต่ทีนี้เราจะมันมาเสียเรื่องถังมากถังเนี่ยเดี๋ยวพังเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่ผมก็เลยมามีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าผมถ้าอะไรพังเนี่ยผมถ้าพังไม่ซ่อมแล้วลองดูว่ามันจะมีผลเสียยังไงนะครับถังผมว่าข้างล่างถังผมก็รั่วอะไรเงี้ยผมก็ปล่อยเลยให้ความร้อนเนี่ยมันเข้าไปสัมผัสข้างในนะครับแล้วอีกอย่างนึงคือผมก็เรียนมาทางแนวนี้เนาะผมก็พอจะทราบว่าถ้าเราให้มันไปสัมผัสเนี่ยมันไม่ได้ลุกเป็นเปลวไฟฮะเพราะเปลวไฟจริงแต่ว่ามันไม่เข้าไปในถังหรอกถึงเราจะเปิดเป็นรูเป็นอะไรได้เนี่ยมันเข้าไปหน่อยนึงพอมันเจอความดันข้างในเนี่ยเพราะว่ามันมีแรงดันข้างในเนี่ยเพราะว่ามันระเหิดเป็นทั้งแก๊สทั้งสารพัดที่เป็นควันน่ะมันก็ดันออกมานะครับมันทั้งนั้นเปลวไฟยังไงมันก็ไม่ทะลุเข้าไปนะครับมันก็ได้ทำให้เกิดที่ผมถ่ายเทความร้อนได้เร็วขึ้นนะตอนนั้นผมก็คิดว่าถ้าเราทำได้เร็วขนาดนี้เราน่าจะได้เวิร์กนะเพราะว่าผมส่วนใหญ่ก็คือจะคำนวณเป็นไซเคิลไทม์นะครับไซเคิลไทม์ก็คือวงกลมแห่งเวลานะก็คือถ้าเกิดคุณเผาได้เร็วนะครับก็มีฐานได้เร็วมีฐานเยอะมันก็ได้ขายได้เยอะก็ได้จำนวนละได้มูลค่าเพิ่มขึ้นว่างั้นเถอะแต่ข้อเสียนะคือที่ผมบอกแหละก็คือถังพังแล้วพังเล่าขนาดผมที่เชื่อมโลหะไม่เป็นนะผมก็ไปหัดทำไอ้พวกนี้แหละก็จนเชื่อมโลหะได้ระดับนึงนะครับทีนี้เหตุที่เกิดหลังจากที่ผมไปทำเทรดเดอร์นะเป็นเทรดดิ้งแล้วมันไม่ไปตามฝันว่างั้นเถอะก็อยากไปทำเรื่องพวกนี้แหละทำการตลาดให้มันยิ่งใหญ่ไปเลยเงี้ยเราก็มีตังค์แล้วก็มาทำโรงงานแล้วกันผมคิดงั้นนะแต่ก็พอดีมันไม่สมหวังก็คือได้กลับไปบ้านอีกทีนี้ถังต่างๆเนี่ยแฟนเขาขายไปหมดแล้วผมก็เลยทำไงดีวะก็ลองดูเอาเขาทำกันแบบไหนก็ไปดูชาวบ้านนะครับที่เขาเผาถ่านกันเนี่ยนะครับก็มีเตาดินเนาะเตาดินแล้วก็มีทั้งรูปแบบทรงกลมไม่ทรงกลมทรงเป็นทรงกระบอกก็มีนะครับใหญ่ๆก็มีอะไรเงี้ยผมก็ไปดูว่ามันทำงานยังไงอะไรยังไงนะครับผมก็ลองเลยนะครับลองเตาแรกของผมเนี่ยคือเอาทำเป็นทรงกลมนะทรงกลมผมก็อยู่ตรง 1.1 เมตรมั้งแล้วก็ทำบรรจุเข้าไปเนี่ยคือปริมาตรที่ผมบรรจุได้นะปืนที่เข้าไปเนี่ยยัดได้ประมาณเต็มที่ไม่ถึงตันนะครับได้ประมาณ 600-700 โลแต่ผมก็คิดว่ามันเยอะนะเผาเตาแรกของผมนี่คือไม่รู้เนาะว่ามันติดยังไงอะไรยังไงผมก็ไปลอกของคุณอ๋องนะคุณอ๋องที่กาญจนบุรีเขาทำคลิปอยู่นะครับแล้วก็ทางแก๊สทางอะไรเนี่ยที่เขาทำเนี่ยผมก็ทำตามเขาแหละ
มี4ปล่องยังไงจุดยังไงอะไรยังไงแต่ข้อได้เปรียบผมหน่อยคือจุดยังไงก็แล้วแต่เนาะก็คือทำให้มันระบายก็คือทั้งระบายทั้งทางเข้าทางออกนะให้มันเหมือนเรียนแบบอุตสาหกรรมมาแต่ว่ามันก็ไม่เป๊ะนะเพราะว่าอุปกรณ์เราแทบจะไม่มีแล้วไม่มีทุนเลยครับตอนนั้นแล้วก็มีปัญหาเรื่องครอบครัวด้วยผมคือแฟนเขาไม่เห็นด้วยเพราะว่ามาทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะไรขึ้นมามันค่าตอบแทนมันน้อยว่างั้นเถอะมันทีนี้ผมก็เริ่มจากเตาดินตรงนี้แหละผมก็ได้เห็นว่าจริงแล้วเนี่ยเพื่อนๆตามผมนิดนึงนะเตาดินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่เราบอกว่าซูเปอร์ซันนี่ทำถ่านได้สุดยอดเลยนะแต่ผมก็เห็นจากเตาดินนี่แหละว่าคุณภาพถ่านแต่ว่าด้วยตาเนาะในตาแล้วผมเวลาผมเช็คถ่านเนี่ยส่วนใหญ่ผมแค่เอามิเตอร์วัดค่าความต้านทานมันนะครับถ้าเกิดเพราะว่าถ้าคาร์บอนที่เพียวจริงๆเนี่ยเขานำไฟฟ้านะครับเราก็วัดว่าค่าความต้านทานเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เนี่ยยิ่งน้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะอีกอย่างหนึ่งคือถ้าในกรณีถ้าไม่มีมิเตอร์ไม่มีอะไรเพื่อนๆก็สังเกตไหมเวลาที่เราถ่านมาเคาะกันอ่ะถ้ามันดังแก้งแก้งแก้งเหมือนเหล็กกระเทาะเคาะกันอ่ะกลางวานก้องก้องก้องเนี่ยมันอันนั้นเขาเรียกว่าถ่านดีนะเทียบผมว่าไอ้ถ่านกำมันเนี่ยผมก็ไม่เคยเข้าแลบสักทีนะว่ามันขนาดไหนนะแต่อันนั้นคือดีแล้วนะครับผมก็เลยในเมื่อเตาดินมันทำได้ขนาดนี้นะทำได้ขนาดนี้แล้วก็เรื่องของ capacity เนาะที่มันได้เนี่ยเตาแรกผมได้นี่คือเตาแรกนี่รู้สึกจะ3กระสอบมั้งถุงอาหาร30กิโลนะแต่เวลาที่ผมได้ถ่านมาเนี่ยผมต้องชั่งนะว่าถ่านเราเนี่ยที่จะไปขายเนี่ยกระสอบนึงกี่กิโลของผมได้อยู่เล้งประมาณ16 ถึง 18 กิโลนะครับเป็นมาตรฐานของผมที่เอาไปขายตอนนั้นขายได้กระสอบละ150เองนะครับ150ทีนี้มันก็โอเคเราก็แต่ว่าตอนเตาดินนี่ผมได้170ละนะผมขายหน้าทางเลยนะครับเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรนี่ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาอะไรมากนะครับยังไม่ได้รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงไอ้เรื่องกฎหมายทางป่าไม้นะเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงเรื่องนั้นนะทีนี้พอหลังจากที่เตา 1.1 เมตรที่ผมได้ถ่าน4กระสอบกว่ามั้งนะจำไม่ได้นะ5หรือ4นี่แหละแต่ว่าคุณภาพถ่านเนี่ยมันก็ยังไม่เท่ากับถังซูเปอร์ซันนะทีนี้ผมมีความคิดไงว่าเราทำยังไงให้ความร้อนมันเพิ่มขึ้นถูกไหมเราก็ใช้ความรู้หรืออะไรของเราแหละก็หาเอานะครับแล้วก็อย่างนึงคือผมก็จบมาทางปิโตรเคมีเนาะมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับที่ว่าเอาความร้อนเนี่ยทำยังไงในเตามีความร้อนเยอะๆเนี่ยผมก็มา modify ทางควันทางแก๊สของคุณอ๋องที่ว่ากาญจนบุรีผมก็เลยมา modify อีกทีนึงแล้วก็ดูเทียบเป็นสเต็ปว่าพอทดลองงี้แล้วปุ๊บมันมีผลตอบรับมายังไงถ่านเราดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเชื่อไหมว่าทุกครั้งที่ผมทดลองอะไรเนี่ยมันต้องรอจนกว่าที่จะเผาถ่านเตานั้นเสร็จนะมันถึงจะเราจะดูคุณภาพของถ่านไงเรามองไม่เห็นถูกไหมครับอันนี้คือเรื่องผมที่ไปจะมีขั้นที่ว่าผมพัฒนาต่อไปเรื่องเตาดินเนี่ยผมจะทำเป็นไซส์กลาสเลยเพื่อให้เรามองเห็นข้างในว่ามันถึงไหนแล้วนะครับอันนั้นเอาไว้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนี้พอหลังจากตรงนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็เริ่มรู้ทางความร้อนทางอะไรข้างในแล้ววันนี้ก็ขอเรื่องเสียงนะเรื่องเสียงผมอาจจะมีปัญหานิดนึงคืออุปกรณ์ผมไม่ได้ดีเลยครับใช้โทรศัพท์ในการบันทึกอะไรเงี้ยนะครับใช้แอปพลิเคชันช่วยก็จริงแต่ว่ามันตัดเสียงไม่ได้หมดนะช่วงแรกเดี๋ยวรำคาญหน่อยแล้วกัน ทีนี้ในกรณีของเตาดินมันทำได้ตรงนั้นไงแต่ว่าอุณหภูมิผมก็ไม่มีเทอร์โมมิเตอร์ไปวัดนะว่ามันที่ว่ามันร้อนแล้วเนี่ยมันถึงระดับ1,000 องศาไหมนะครับก็เริ่มรู้แล้วก็เก็บข้อมูลแล้วก็ไปเรื่อยๆว่าเราต้องในเมื่อเราถ่านมันคุณภาพมันใกล้เคียงกัน
แล้วพอเตาต่อมาเนี่ยที่ผมโมดิฟายเรื่องพวกท่อต่างๆนี่แล้วเนี่ยอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นไงมันเพิ่มขึ้นแล้วก็มันทำให้ถ่านผมว่าไม่แตกต่างเลยระหว่างเตาดินกับเตาซุปเปอร์ซันนะทีนี้เราก็เริ่มขยายสเกลละขยายสเกลว่าทำไงเตาให้มันใหญ่ขึ้นผมก็ทำเตา1.80 เมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง1.80 เมตรกับ2.40 เมตรเพื่อนๆคนอาจจะติงนะว่าแล้วระยะครอบระยะอะไรเงี้ยเอาเทียบเส้นผ่าศูนย์กลางก่อนแล้วกันนะครับไอ้ตรงนั้นผมเทียบอยู่แล้วเพราะว่าปริมาตรสูงสุดที่ในเตาเนี่ยเราก็ต้องคิดเนาะปริมาตรเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่แค่เส้นผ่าศูนย์กลางเนาะถูกไหมมันก็มีระยะขึ้นระยะครอบของเราเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นทรงกลมเนาะมันไม่ใช่ทรงลูกบอลถ้าเป็นลูกบอลเลยเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางจบคำนวณปริมาตรได้เลยถูกไหมครับเดี๋ยวเรื่องนั้นเอาว่าอีกทีนึงเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปแล้วกันให้ดูว่าเราคำนวณยังไงนะครับแล้วอีกอย่างนึงคือเดี๋ยวติงนิดนึงคืออย่างในกรณีไม้เนี่ยเข้าไปในเตาเนี่ยเราจะไปเทียบกับ1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ1 ตันไม่ได้นะครับถูกไหมเอาคิดง่ายๆนะครับมันไอที่เราเรียนรู้กันมาเนี่ยคือ 1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ1 ตันเนี่ยเขาเทียบน้ำนะครับน้ำเนี่ยเขามีความหนาแน่น1 กรัมเดี๋ยวนะพัน1 ตันเนี่ย1,000 กิโลกรัมเนี่ยนะครับก็คือ1 กิโลกรัมต่อน้ำผมก็เริ่มงงความหนาแน่นของน้ำเนี่ยคือ1 กรัมต่อ1 ลูกบาศก์เซนหรือเปล่านะครับก็คือ1 ลูกบาศก์เมตรมันเท่ากับล้านลูกบาศก์เซนนะแล้วก็เทียบเป็น1,000 กิโลนะเดี๋ยวไปหาดูเนี่ยเอาเองนะครับความหนาแน่นของสารแต่ละชนิดมันต่างกันนะอย่างไม้นี่เหมือนกันไม้แต่ละชนิดก็มีความหนาแน่นต่างกันไม้เนื้อแข็งเขาก็ความหนาแน่นเขาเยอะกว่าถูกไหมที่มันแน่นความหนาแน่นก็คือความที่มันแน่นนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษ density อย่างพวกผมนะรู้แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้ก็ลองไปหาใน Google ดูนะครับว่าความหนาแน่นคืออะไรนะครับทีนี้อย่างเราเอาไม้ใส่เข้าไปในเตาดินเนี่ยผมบอกก่อนอย่าง2.40 เมตรของผมเนี่ยใส่ฟืนที่เผาแต่ละครั้งเนี่ยผมได้ถึงเกือบ3 ตันนะแล้วถามว่าผมช่างยังไงนะครับผมก็คำนวณปริมาตรเตาผมเนี่ยแล้วก็เอาไม้ท่อนผมนะมาเอากิโลช่างเพราะกิโลผมสเกลผมได้แค่กิโลผมไม่มีเนาะมันก็ได้แค่25 กิโลมั้งได้กิโลเก่าก็มาอันนึงผมก็เอาแต่ตรงนั้นแหละแล้วก็เทียบกันดูนะครับมันถามว่ามันตรงไหมมันก็ไม่ตรงนะครับในกรณีถ้าเกิดเรามีตาช่างแบบตาช่างใหญ่เอารถเข้าไปปุ๊บแล้วก็ไม้เรามากี่ตันแล้วเข้าเตาอะไรเนี่ยที่เรื่องที่เราต้องชั่งพวกนี้นะครับมันจะได้รู้ว่าไม้เท่าไหร่ได้ถ่านเท่าไหร่ถูกไหมเราจะไปอ่านกันดูเนี่ยสมมติว่าบางคนก็บอกว่า25%จากปริมาณไม้ทั้งหมดที่เป็นถ่านเนี่ย25ก็มี30ก็มีแต่บอกก่อนนะถ้าเกิน30%มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าไม้เราเนี่ยมันมีส่วนประกอบของไม้เนี่ยคือ 70% นี่เป็นน้ำนะครับวันนี้ก็มี เอฟเฟกต์เยอะนะเดี๋ยวผมลองดูคลิปนี้เฉยว่าพอดแคสต์มันจะเวิร์กขนาดไหนมันจะมีเสียงรบกวนเยอะนะครับเพราะบ้านผมอยู่ใกล้ๆกับโคราชเนาะอยู่โคราชแล้วก็กองบิน1นะครับเขาก็มีเครื่องบินเจ็ตเครื่องบินในพ่นเนี่ยมาบ่อยทีนี้ที่ผมมาพูดเรื่องไม้เรื่องคือเวลานี้ที่เราทำอะไรเนี่ยครับให้มันเราชั่งก่อนนะครับชั่งแล้วก็จดบันทึกแล้วก็ผลที่เราได้มันคืออะไรเราก็จะรู้แล้วว่าถ้าเกิดไม้เราเข้าเท่านี้เราถ่านเราได้เท่านี้แล้วที่เหลือมันเป็นอะไรก็เป็นที่เราไม่ได้อะไรถูกไหมมันก็เป็นขี้เถ้าก็รู้ตัวเลขแล้วทีนี้ก็ต่อไปเตาต่อไปทำยังไงมันได้ให้มันได้ปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับในกรณีของเตาดินเนี่ยที่เราปั้นกันเนี่ย ของผมนี่คือเรื่องเตาดินที่ต้นทุนต่
แล้วก็ทำยังไงแต่เตาดินของผมเนี่ยคือโปรเจกต์ผมนี่คือผมจะเอาอิฐแดงนะก่อแต่ในกรณีที่เรามีทุนตรงนั้นแล้วแต่ถามว่าถ้าเป็นเตาดินแล้วปุ๊บจะมาขึ้นโครงแล้วปั้นเปื้อนอะไรเนี่ยผมไม่เอานะเพราะว่าอย่าลืมว่าของเราเนี่ยถ่านกำมันนะครับมันจะมีจุดสูงสุดของเรานะอยู่ที่เกือบ1,000 องศานะครับตรงนั้นเนี่ยมันจะไม่มีวัสดุไอ้แบบเนี้ยไอ้ที่เราปั้นกันเนี่ยมันว่ามันไม่ทนนะแล้วอย่างมันอันตรายนะครับเดี๋ยวพังทับตายกันเปล่าๆที่ผมต้องปั้นในเรื่องคือยังไม่มีทุนทำเฉยๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนที่มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็มีทุนตรงเนี้ยผมว่าทำดีๆเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมทำสคริปต์ไว้เนี่ยแต่ว่าไม่ได้พูดตามสคริปต์เท่าไหร่นะครับทีนี้อย่างเตาดินที่ว่าเนี่ยมันก็ลงทุนต่ำเนาะแล้วก็ทีนี้เตาดินเนี่ยปัญหาของเตาดินที่มันแตกต่างกับในเมื่อคุณภาพถ่านเนี่ยกับเตาซูเปอร์ซันเนี่ยมันใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยมันก็จะมีแค่เรื่องอะไรครับเตาดินทุกคนก็รู้นะถ้าคนเผาเตาดินเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับมีเรื่องเดียวก็คือเรื่องควันนะครับเรื่องควันที่รบกวนกับสิ่งแวดล้อมก็ถ้าเราจัดการเรื่องควันได้ก็จบนะไม่แตกต่างเลยทีนี้แต่แตกต่างเขามีแต่ข้อดีนั่นแหละอย่างเตาซูเปอร์ซันที่ทำเตา1,000 ลิตร10,000 ลิตรอะไรที่ก็ทำขึ้นมาเนี่ยเตาใหญ่ๆเนี่ยมันก็มีค่าวัสดุตรงนี้แหละครับค่า maintenance เนี่ยสุดท้ายมันก็ไปไม่รอดนะครับถ้าเราจะทำขายจริงๆนะเผาถ่านขายจริงๆเนี่ยผมว่ายังไงก็สู้เตาหินเตาดินเราไม่ได้นะครับเดี๋ยวในต่างประเทศเนี่ยอย่างต้นตำรับของการเผาถ่านเลยเนี่ยอย่างเตาอิวาเตะเตาอะไรต่างๆของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ทุกวันนี้เขาก็ยังใช้เตาที่ก่อด้วยอิฐอยู่เลยนะครับแต่เพียงแต่กระบวนการผลิตอะไรเนี่ยเขาจะลึกซึ้งกว่าบ้านเรานะครับก็คือเขาเรียนรู้ว่างั้นเถอะเขาเรียนตามที่เขาผมบอกก่อนไอ้เรื่องเนี้ยมันตามหลักของฟิสิกส์เลยนะครับตามหลักของกายภาพที่เราเจอเนี่ยเรื่องมันไม่ใช่เรื่องเรียนนะครับเป็นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่เกิดขึ้นจริงต้องตามนี้ถ้าไม่ใช่ตามนี้ปุ๊บมันก็ไม่ได้อย่างที่เราต้องการทีนี้ความแตกต่างระหว่างเตาโบราณเตาโบราณนี่ก็ดีนะเขาก็ให้ไอเดียอะไรเรานะครับผมก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะแต่ว่าคืออุณหภูมิไม่ได้ครับอุณหภูมิมัน300-400เงี้ยมันก็จะมีส่วนเจือปนอยู่ในเนื้อถ่านเยอะนะครับมันก็จะมีที่ถ่านไม่แกร่งไม่อะไรบางไม้เนี่ยมันก็จะมีแค่ว่าที่ถ่านเขาดีได้เนี่ยคือไม้เนื้อแข็งเฉยความหนาแน่นของถ่านมันเยอะแค่นั้นเองนะครับไอ้ตรงนี้ไม่เป็นไรถ้าเป็นตลาดล่างเนี่ยที่ขายถ่านกันเนี่ยผมว่าเราก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับเราก็พัฒนาเรื่องคุณภาพของถ่านเราแล้วก็ค่อยๆกระเถิบขึ้นนะครับอันนี้ก็ไล่ยาวเลยกับครึ่งชั่วโมงแล้วผมจะเทสเรื่องพอดแคสต์ผมเฉยๆเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ